สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel เบิร์นเลิฟนะคะ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 2 ที่นกจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการปลูกต้นอ่อนทานตะวันแบบก้านยาวกันค่ะเมล็ดทานตะวันที่นกจะใช้ปลูกในครั้งนี้นะคะก็คือเมล็ดเล็กแบบลายค่ะการกะปริมาณในการปลูกนะคะให้เราโรยบนภาชนะที่เราจะปลูกรอบนี้นะคะเราจะเน้นแบบก้านยาวเมล็ดที่เราจะโรยจะมากกว่าการปลูกแบบก้านสั้นค่ะปริมาณเมล็ดก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานำเมล็ดทั้งหมดมาแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 5-6 ชั่วโมงค่ะหลักการในการแช่เมล็ดนะคะอย่าแช่นานเกิน8ชั่วโมงค่ะเพราะอาจจะทำให้เมล็ดบวมจนแตกและจะทำให้เมล็ดเน่าเสียและเกิดเชื้อราระหว่างปลูกได้ค่ะครบ6ชั่วโมงแล้วให้เราเทน้ำทิ้งและล้างด้วยน้ำสะอาด1รอบค่ะจากนั้นให้เรานำเมล็ดมาห่อไว้กับทิชชู่เพื่อซับน้ำจากเมล็ดที่เราแช่ซึ่งจะช่วยทำให้เราโรยปลูกได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะขั้นตอนนี้นะคะนกจะไม่บ่มให้รากงอกค่ะเพราะนกอยากให้รากปักลงดินทันทีเมื่อมีรากงอกออกจากเมล็ดค่ะนกจะซับน้ำทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะขั้นตอนการเตรียมเมล็ดก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมปลูกแล้วค่ะให้เราลองจับเมล็ดดูนะคะถ้าแห้งไม่ติดนิ้วมือก็พร้อมปลูกแล้วเข้าสู่ขั้นตอนการเตรียมดินปลูกให้เราใช้มือสัมผัสดินทุกครั้งดินจะต้องมีความชื้นบีบแล้วจับตัวเป็นก้อนพอสะกิดนิดนึงดินจะต้องแตกตัวทันทีค่ะนี่คือดินที่พร้อมใช้ปลูกแล้วให้เราเทดินลงภาชนะที่เราจะปลูกอย่าใส่ดินน้อยจนเกินไปนะคะอัตราการโตจะไม่ดีค่ะเทคนิคการใส่ดินลงภาชนะนะคะให้เราใส่ดินให้สูงเกินครึ่งถาดขึ้นมาประมาณ1 นิ้วค่ะจากนั้นนะคะเคาะถาดให้ดินกระจายทั่วทั้งถาดค่ะให้เราใช้มือช่วยกระจายดินให้ดินมีความสูงใกล้เคียงกันค่ะจากนั้นนะคะให้เราใช้ที่กดดินกดเพื่อให้ดินเรียบเสมอกันค่ะพอกดแล้วนะคะปริมาณดินก็จะสูงอยู่ประมาณครึ่งถาดค่ะข้อดีของการกดดินนะคะจะช่วยทำให้เราเห็นข้อบกพร่องของการโรยเมล็ดว่ามีการทับซ้อนกันไหมและช่วยทำให้รากยึดเกาะกับดินได้ดีค่ะการปลูกแบบก้านยาวนะคะให้เราโรยเมล็ดมากกว่าแบบก้านสั้นขึ้นมาเล็กน้อยค่ะขั้นตอนนี้ให้เราโรยแบบไม่ต้องตั้งใจมากนะคะโรยไปก่อนค่ะพอโรยเสร็จนะคะให้เราสังเกตว่าเมล็ดมีการทับซ้อนตรงไหนบ้างตรงไหนซ้อนกันให้เราใช้นิ้วเกลี่ยออกค่ะจากนั้นนะคะให้เราใช้ฟอกกี้พ่นให้ทั่วเมล็ดเลยค่ะเราไม่จำเป็นต้องพ่นเยอะหรือพ่นเผื่อดินเลยนะคะเพราะก่อนปลูกถ้าเราเช็คดินแล้วดินมีความชุ่มชื้นดีเราก็ไม่ต้องพ่นเผื่อดินเลยค่ะจากนั้นนะคะให้เราทับซ้อนกันได้เลยอย่าลืมเอาวัตถุที่มีน้ำหนักไว้ด้านบนเสมอนะคะและวางไว้ที่ไม่มีแสงส่องถึงค่ะเข้าสู่วันที่2ของการปลูกค่ะวันแรกของการปลูกนะคะนกโรยเมล็ดไว้ช่วงเย็นเพราะฉะนั้นนะคะนกจะอัปเดตเมล็ดในช่วงเย็นของทุกๆวันค่ะเวลาเราซ้อนถาดนะคะอาจจะมีเมล็ดติดที่ก้นถาดค่ะให้เราใช้ทิชชู่เช็ดความชื้นที่ก้นถาดทุกครั้งเวลาเราเช็ดนะคะเมล็ดที่ติดถาดก็จะหลุดออกมาค่ะให้เรานำเมล็ดมาวางไว้ที่ถาดเหมือนเดิมวันที่2ของการปลูกนะคะเมล็ดก็เริ่มมีรากงอกออกมาแล้วเราจะสังเกตได้ว่ารากที่งอกออกมาจะโค้งปักดินทันทีเลยค่ะวันนี้เราจะยังคงพ่นน้ำด้วยฟอกกี้อยู่นะคะจากนั้นซ้อนถาดและวางไว้ที่ไม่มีแสงส่องถึงและที่สำคัญนะคะจะต้องมีอากาศที่ถ่ายเทค่ะเข้าสู่ช่วงเย็นของการปลูกในวันที่3แล้วนะคะถ้าเพื่อนๆโรยเมล็ดในช่วงเช้าก็ให้อัปเดตเมล็ดในทุกๆเช้าแต่รอบนี้นกโรยช่วงเย็นนกก็จะอัปเดตเมล็ดในทุกๆเย็นค่ะ
เรามาดูเมล็ดของการปลูกในวันที่3กันค่ะเมล็ดของวันนี้นะคะก็เริ่มจะมีหัวเหมือนถั่วงอกช่วงนี้เปลือกเมล็ดยังคงหุ้มใบทานตะวันอยู่ค่ะในการปลูกต้นอ่อนทานตะวันในวันที่3นะคะเรายังคงพ่นน้ำค่ะจากนั้นซ้อนถาดและวางไว้ที่ไม่มีแสงส่องถึงและต้องมีอากาศที่ถ่ายเทค่ะเข้าสู่วันที่4ของการปลูกต้นอ่อนทานตะวันค่ะวันนี้เราจะสังเกตได้ว่าเมล็ดเริ่มสูงดันถาดแล้วค่ะและเปลือกเมล็ดก็เริ่มหลุดออกจากต้นอ่อนบางส่วนแล้วค่ะทำให้เราเริ่มเห็นใบสีเหลืองๆชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะวันนี้นะคะก็จะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนการคลุมเพื่อบังแสงบังคับให้ต้นอ่อนยืดค่ะก่อนคลุมนะคะให้เราพ่นน้ำด้วยฟอกกี้ค่ะในการคลุมครั้งนี้นะคะนกจะแบ่งการคลุมเป็น2แบบค่ะแบบแรกให้เราใช้ผ้าคลุมแบบที่2ให้เราใช้กล่องที่มีความสูงคลุมค่ะเพื่อนๆสามารถใช้วิธีใดวิธีหนึ่งได้เลยนะคะเข้าสู่วันที่5ของการปลูกต้นอ่อนทานตะวันค่ะวันนี้นะคะต้นอ่อนทานตะวันก็สูงกว่าเมื่อวานแบบชัดเจนเลยค่ะเรามาดูกันค่ะว่าถ้าเราใช้วิธีคลุมต่างกันต้นอ่อนจะเป็นยังไงกันบ้างต้นอ่อนที่คลุมด้วยผ้านะคะรูปทรงของก้านก็จะมีความโค้งงอค่ะส่วนต้นอ่อนที่คลุมด้วยกล่องรูปทรงนะคะก็จะมีทรงที่ค่อนข้างตรงค่ะวันนี้นะคะให้เรารดน้ำด้วยบัวรดน้ำค่ะการรดน้ำด้วยบัวรดน้ำนะคะให้เราค่อยๆเทน้ำและสังเกตหน้าดินไม่ให้ดูแฉะจนเกินไปค่ะให้เรานะคะพยายามลดในปริมาณที่ทำให้ดินดูชุ่มชื้นพอค่ะจากนั้นนะคะให้เราคุมต่อไปอีก1วันค่ะเข้าสู่การปลูกต้นอ่อนทานตะวันในวันที่6ใกล้ถึงวันเก็บเกี่ยวแล้วค่ะวันนี้นะคะเราจะรดน้ำด้วยบัวรดน้ำวันละครั้งเหมือนเดิมค่ะต้นอ่อนทานตะวันในวันนี้นะคะก็มีทรงที่สูงมากๆเลยค่ะถ้าเพื่อนๆอยากให้สูงกว่านี้นกแนะนำให้คลุมต่ออีก1วันค่ะต้นอ่อนที่คลุมด้วยผ้านะคะก็จะมีทรงก้านที่โค้งงอและใบก็จะชี้ไปคนละทิศคนละทางเลยค่ะส่วนต้นที่คลุมด้วยกล่องนะคะก็จะมีทรงก้านที่ตรงอย่างเห็นได้ชัดและทิศทางของใบนะคะส่วนใหญ่จะไปในทางเดียวกันค่ะความสูงระดับนี้สำหรับนกก็โอเคแล้วค่ะเราก็พาไปเจอแสงได้เลยแต่ถ้าใครอยากให้ต้นอ่อนสูงกว่านี้ก็คลุมต่อได้อีก1วันค่ะเข้าสู่การปลูกต้นอ่อนทานตะวันในวันสุดท้ายนะคะวันที่7ค่ะวันนี้นะคะนกก็ให้ต้นอ่อนเจอแสงทั้งวันจนถึงช่วงเย็นก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วค่ะช่วงเวลาที่เราถ่ายทำการปลูกนะคะวันสุดท้ายแสงน้อยมากค่ะเนื่องจากฝนตกทั้งวันเลยใบก็เลยมีสีเขียวอ่อนการปลูกต้นอ่อนไว้ทานเองเราไม่ต้องซีเรียสค่ะใบจะมีสีเขียวเข้มหรืออ่อนก็อร่อยเหมือนกันค่ะรูปทรงของการคลุมด้วยกล่องก็ยังคงมีก้านที่ยาวและตรงอย่างเห็นได้ชัดอาจจะมีก้านที่โค้งงอบ้างแต่ก็น้อยมากๆค่ะส่วนรูปทรงที่คลุมด้วยผ้านะคะพอเจอแดดก็จะโค้งน้อยลงค่ะและใบก็เริ่มไปในทิศทางเดียวกันก็ดูน่ารักไปอีกแบบค่ะนกจะเทียบให้เห็นถึงความแตกต่างของการปลูกแบบก้านสั้นและก้านยาวค่ะสิ่งที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะก้านยาวจะมีใบที่เล็กกว่าก้านสั้นค่ะในวันที่7ของการปลูกนะคะก็อาจจะมีเมล็ดบางส่วนติดอยู่กับใบค่ะให้เราดึงเมล็ดออกจากใบได้เลยแต่ถ้าดึงออกไม่หมดนะคะไม่ต้องซีเรียสค่ะให้เราไปดึงอีกทีตอนล้างค่ะการปลูกต้นอ่อนทานตะวันแบบก้านยาวนะคะก็จะเหมาะที่จะประกอบอาหารประเภทแบบผัดต้มนึ่งค่ะแต่ถ้าจะทานเป็นสลัดนกแนะนำให้หั่นครึ่งค่ะจะได้ทานง่ายจากการปลูกแบบก้านยาวนะคะสำหรับนกรสชาติจะหวานและหอมกว่าแบบก้านสั้นค่ะแต่นกนะคะเป็นคนที่ชอบทานผักมากๆรสชาติผักนะคะจะหอมหวานฝาดขมก็ถือว่ามีเสน่ห์ที่แตกต่างกันค่ะ
ตัดเก็บเกี่ยวเสร็จนะคะนกก็จะชอบดูรากของไมโครกรีนค่ะถ้ารากดูมีสีขาวและยึดเกาะกับดินได้แน่นแสดงว่าการปลูกครั้งนั้นสมบูรณ์แบบค่ะดูสิคะรากแน่นและดูแข็งแรงสุดๆไปเลยค่ะสำหรับเปลือกเมล็ดเราอย่าทิ้งนะคะให้เรานำเปลือกเมล็ดมาหมักกับดินที่เราปลูกได้เลยค่ะสำหรับการนำดินที่เราปลูกกลับมาใช้อีกนะคะเพื่อนๆสามารถดูได้ในคลิปช็อตของช่องเบิร์ดเลิฟได้เลยการล้างทำความสะอาดต้นอ่อนทานตะวันนะคะให้เราล้างอย่างเบามือจะล้าง1หรือ2รอบก็ได้ค่ะจากนั้นก็นำมาปั่นให้แห้งค่ะเทคนิคในการปั่นต้นอ่อนทานตะวันนะคะเนื่องจากเป็นผักที่มีก้านยาวเราควรใส่ประมาณครึ่งหนึ่งของที่ปั่นผักค่ะเพราะถ้าเราใส่เยอะเกินไปนะคะเวลาปั่นอาจจะทำให้ก้านหักและช้ำดูไม่น่าทานค่ะถ้าเราอยากเก็บผักไว้ได้นานๆนกแนะนำให้เป็นกล่องสุญญากาศค่ะแต่เดี๋ยวก่อนค่ะนกเป็นคนที่ชอบสงสัยและก็ชอบทดลองค่ะด้วยความที่อยากรู้นะคะก็เลยลองปลูกให้เจอแสงต่อไปอีก2วันค่ะเรามาดูกันค่ะว่าต้นอ่อนทานตะวันจะเป็นยังไงบ้างพอเราพาไปเจอแสงต่อไปอีก2วันนะคะใบของต้นอ่อนทานตะวันจะมีสีเขียวเข้มสวยและมีก้านที่ยาวเพิ่มขึ้นที่สำคัญเริ่มมีใบที่3และ4ขึ้นมาค่ะเพื่อนๆชอบต้นอ่อนทานตะวันแบบไหนก็สามารถเลือกวิธีการปลูกในแบบที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะหากเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อเมล็ดไมโครกรีนและอุปกรณ์การปลูกสามารถเข้าไปที่ description หรือรายละเอียดด้านล่างของคลิปวิดีโอนกแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ